ราบน้ำมันหรืออะไรไม่รู้นี่แหละเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยไอ้พวกคราบดำๆเนี่ยน่าจะเป็นคราบน้ำมันหรือไม่ก็เป็นพวกคราบเขม่าดำนะครับสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูหัวฉีดเตาแก๊สที่มันตันนะครับซึ่งอาการของหัวฉีดเตาแก๊สที่มันตันมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก่อนอื่นผมต้องขออภัยนะครับเพราะว่าอันนี้คือมันเสียไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้ให้ดูนะครับมันเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับทีนี้เรามาดูหัวฉีดเตาแก๊สที่มันตันนะอาการของมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยไฟมันไม่ขึ้นตรงนี้นะครับเวลาเราเปิดเนี่ยตรงนี้มีไฟขึ้นนะครับแต่ไฟไม่ขึ้นตรงนี้นะครับผมจะให้ทุกท่านดูด้านล่างนะครับก่อนที่เราจะถอดอย่าลืมปิดหัวแก๊สให้เรียบร้อยนะครับจะได้ไม่มีแก๊สออกมาตรงนี้นะครับด้านล่างที่เป็นหัวเตาหัวกะโหลกมันจะอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้คือท่อที่แก๊สเข้ามาตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะมีหัวฉีดอยู่1หัวตรงนี้นะครับแล้วก็อีกหัวนึงคือข้างในนี่นะครับเนี่ยตรงนี้คือหัวฉีดอีกหัวนึงตัวนี้คือหัวฉีดที่เข้าตรงหัวกะโหลกหัวเตานะครับตรงนี้มันตันนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องเอาตัวหัวกะโหลกนี่ออกก่อนนะครับสำหรับรุ่นนี้มันถอดแบบนี้นะครับตัวล็อกแบบนี้นะครับแล้วก็เอาตัวนี้ออกเสร็จแล้วเราก็ดึงหัวกะโหลกออกเลยนะครับเอาลงมาแล้วก็ถอดออกมาอย่างนี้เลยนะครับพอเราถอดออกมาได้นะครับเราก็หาเข็มนะครับเข็มเล็กๆผมใช้เข็มหมุดนะครับเข็มอะไรก็ได้เป็นเข็มเย็บผ้าก็ได้นะครับแล้วก็เอามาแหย่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะมีรูนะครับตัวนี้หัวฉีดมันตันนะครับแล้วก็แหย่เข้าไปนะครับเนี่ยแล้วก็แหย่เข้าไปตอนนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาเปิดแก๊สนะครับตอนนี้ผมเปิดหัวแก๊สแล้วนะครับครับจากเมื่อสักครู่ที่ผมใช้เข็มหมุดนะครับมาทิ่มที่หัวฉีดเตาแก๊สนะครับก็ปรากฏว่าข้างนี้นะครับแก้ได้แล้วนะครับแต่ว่าข้างนี้ยังแก้ไม่ได้นะครับทีนี้ผมสังเกตว่าเวลาเอาเข็มทิ่มไปเนี่ยตรงปลายเข็มเนี่ยตรงปลายเข็มนี่มันจะมีพวกคราบน้ำมันสีดำๆเยอะมากนะครับมันก็เลยทำให้หัวฉีดมันตันนะครับทีนี้ตัวนี้ผมแก้ไม่ได้ผมจะลองถอดตรงนี้ดูนะครับวิธีถอดก็ดึงออกมานะครับก่อนที่เราจะทำเนี่ยสำคัญที่สุดเลยคือเราต้องปิดหัวแก๊สก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเนี่ยจะเก็บเป็นหัวมันก็ใส่ได้ครับถ้ามันพูดอย่างนั้นเราจะลงไปนะครับส่งตัวนี้ออกเสร็จนะครับเราจะถอดตัวหัวตัวนี้ออกมาเช็คดูนะครับคือแก๊สมันจะมีผมเลยนะใครที่ใช้ภาษาไทยอีกนะครับแล้วดึงตัวหัวฉีดตัวนี้ออกมาเช็คดูได้นะครับนี่นะครับอันนี้คือตัวหัวฉีดนะครับเดี๋ยวผมจะบอกถึงหลักการทำงานของตัวหัวฉีดตัวนี้ก่อนนะครับเวลาเราเปิดตัวนี้ปั๊บเนี่ยมันจะมีสะเก็ดไฟออกมาตรงนี้แก๊สออกมาตรงนี้นะครับแล้วก็พอสะเก็ดไฟโดนกับแก๊สมันก็จะเกิดเป็นไฟนะครับไฟขึ้นมาแล้วแก๊สอีกส่วนหนึ่งมันก็จะเข้าข้างล่างนี้นะครับไปออกตรงตัวหัวกะโหลกนะครับแก๊สมันจะออกมาบนนี้แล้วก็ไฟมันก็จะลุกขึ้นมานะครับก็ไม่รู้ว่าข้างในนี้มันยังตันอยู่ยังไงนะครับมันจะมีพวกเขม่าดำๆนะครับคราบน้ำมันหรืออะไรไม่รู้นี่แหละเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยไอ้พวกคราบดำๆเนี่ยน่าจะเป็นคราบน้ำมันหรือไม่ก็เป็นพวกคราบเขม่าดำนะครับหรือว่าถ้าใครมีวิธีทำความสะอาดที่ดีกว่านี้ก็แนะนำได้นะครับผมก็ประมาณว่าถ้าเราทำความสะอาดอันนี้เสร็จมันน่าจะได้นะครับเนี่ยสีดำมากเลยนะครับโอเคคิดว่ามันน่าจะได้ระดับหนึ่งแล้วนะโอเคแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมลองประกอบแล้วก็ลองเปิดแก๊สดูอีกทีนึงว่าถ้ามันได้ก็โอเคนะครับจากนั้นเราก็ประกอบกลับไปเหมือนเดิมนะครับสำหรับยี่ห้ออื่นผมไม่รู้นะครับแต่ว่ายี่ห้อที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็ประกอบแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่กลับขึ้นไปที่เดิมของมันนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับอะไรที่บ้านเหรอตะปูอะไร
แล้วครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวนี้กลับไปเหมือนเดิมนะครับอย่างนี้นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่แหนมกะโหลกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับใส่ไปลองดูนะครับให้มันต้องร้อนนี้ก็เสร็จแล้วก็ใส่เหล็กตัวนี้นะครับดามติดเข้าไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหัวกะโหลกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะครับนี่นะครับครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครที่เจอปัญหาแบบนี้ก็ลองใช้วิธีนี้แก้ปัญหาดูนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ